วัสดีครับวันนี้ผมจะมาทดลองงานที่10ครับตัวส่งสัญญาณแสงด้วยแบบต่อเนื่องครับเมื่อต่อแบตเตอรี่เข้าวงจรจะพบว่า LED จะติดและกระพริบเป็นจังหวะและเมื่อหมุน VR ครับตัวปรับค่าได้ครับปรับค่าได้จะพบว่า LED จะกระพริบเมื่อความต้านทานการปรับค่าได้จะทำให้ความถี่สัญญาณนาฬิกา IC55 กำหนดมาเกิดการเปลี่ยนแปลงส่งผลให้จังหวะกระพริบของ LED เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับก็ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ครับ